ติดแล้วนะครับจริงๆก็มาชดเชยนะครับมาช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับที่จะมาเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมแล้วการรับใช้ในประเทศไทยแล้วเจ้านี้นะครับคนจะมีโอกาสที่จะในฝันพระพรถึงว่าพระเจ้าได้สัมผัสในชีวิตของเธอจะได้นะครับสวัสดีเจ้าสวัสดีค่ะดิฉันชื่อเซงเกินอายุ27 ปีมาจากสิงคโปร์ค่ะขอโทษที่ภาษาของเซงเกินไม่เก่งหลังจากนี้จะพูดภาษาอังกฤษนะคะหรือว่าผมมายืนเพราะว่าทุกคนไม่มีปัญหาฟังเสียงเงินพูดภาษาไทยงูปลาปลาดังนั้นอาจารย์บีจะช่วยเสียงเงินเป็นภาษาไทยได้ไหมคะขอบคุณจ้าโอเคพูดภาษาอังกฤษแล้ว so I am a fourth generation Christian ดิฉันเป็นคริสเตียนรุ่นที่4ในครอบครัว and I was born into a Presbyterian church in Singapore ก็เกิดในครอบครัวของคริสเตียนที่เราที่สิงคโปร์นั้น I'm currently studying in SBC and I'm graduating next May แล้วก็มีโอกาสได้เข้าเรียนในโรงเรียนที่ทำนะครับที่ว่าสิงคโปร์ Bible College นะครับวิทยาลัยพระคริสตธรรมสิงคโปร์นะครับแล้วก็จะจบการศึกษาในเดือนเมษพฤษภาคมที่จะมาถึงนี้ I have two other siblings. I have an older brother and a younger sister. แล้วก็ดิฉันเป็นคนกลางนะครับมีพี่ชายแล้วก็น้องสาว My mother is a housewife. คุณแม่ในบ้านนะครับ And my father was an elder in my church, and now he's a pastor in another church. คุณพ่อก็ตอนแรกก็รวมรับใช้เป็นผู้ปกครองในคริสตจักรเทสประเทศด้วยกันและตอนนี้ก็ได้ถูกเชิญไปเป็นซีบานของอีกคริสตจักรหนึ่ง My parents were very strict. ครอบครัวค่อนข้างที่จะเคร่งครัดในศาสนา So if I did not eat all my vegetables and fruit, I cannot leave the dining table. ก็บังคับนะครับเวลากินข้าวเนี่ยถ้ากินข้าวมาเซตเกลือก็ห้ามกินผลไม้บนโต๊ะ So my mother would sit with me with a cane and make sure I practice piano properly. บางครั้งแม่ก็จะนั่งข้างๆเวลาที่จะฝึกซ้อมเปียโนนั่น And when I was about 9 years old, I did so badly at math, and I got caned very badly. ครับในขณะที่ถ้าเล่นแบบนี้หรือว่าที่ข้างเล่นเนี่ยแม่จะนั่งข้างๆก็เอาไม้แทรกไว้นะ So from then on, I hate math. แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแม่จะต้องตีเอาตัวแล้วก็รู้สึกเกลียดมาชอบ So I grew up in church and believed in Jesus. แล้วก็เมื่อได้มีโอกาสได้เข้าไปในคริสตจักรมีโอกาสได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์ในผู้เชื่อเรา But being a Christian, there were so many rules to follow. แล้วก็ในการเป็นคริสเตียนนั่นมันก็ไม่ง่ายมันจะต้องมีกฎมีอย่างยากที่จะทำตาม Do not steal, do not swear, do not lie, cannot be angry. มันสามารถที่จะจุกเปิดได้เนาะสามารถที่จะไปลักของเปิดได้แล้วก็หลายๆอย่าง I really why so many rules to follow? ก็รู้สึกว่ามันจะต้องมีอย่างที่เขาจะต้องเงียบไปได้เนี่ย Doesn't being a Christian give you freedom in life? ทีนี้ว่าการเป็นคริสเตียนน่าจะทำให้เขาเป็นอิสระในการดำเนินชีวิต Who can follow everything that the Bible says? I cannot understand. เมื่อเขาอ่านพระคัมภีร์เรามีกฎหลายอย่างที่เราต้องทำตามในพระคัมภีร์นั่นแล้วก็ทำให้ของเข้าใจ So when I got a bit older, when I was a teenager, I began to make my own rules. และเมื่อโตขึ้นเป็นสาวรุ่นนะครับก็เลยสร้างกฎขึ้นมาสำหรับตัวเก่า On Sunday, I was Sunday school. I went to Sunday school every Sunday. I was even a youth leader. ในวันที่สอนทำตัวเป็นคริสเตียนดีนะครับไปเรียนระเบียบวัฒนศึกษาไปนมัสการพระเจ้า But on other days, I wanted to be who I wanted to be. หลังจากวันอาทิตย์แล้ววันอื่นเนี่ยก็มีกฎของตัวเก่าในการดำเนินชีวิต So I smoked, I swore, I skipped school and even slept in class.
เริ่มที่จะสูบบุหรี่แล้วก็โดนเอียนห้องแล้วก็มีเพื่อนฝูงเข้ามาเกี่ยว So I did very badly for my exams. แล้วก็เมื่อผลการสอบออกมาก็สอบตกทำได้ดี At night, I would sneak out of the house แล้วตอนกลางคืนก็รับฟังว่าพ่อแม่รับแล้วก็โดนหน้าต่างหนีไปแอบ and I did a lot of naughty things like put bananas into my teachers, the แล้ว car ก็ exhaust. เวลาไปโรงเรียนอาจารย์คนไหนชอบตีชอบบ้านดีๆก็เอากล้วยไปซุกไว้ในต่อให้เสียไป I even stole money from my dad. และนี่คือสิ่งที่ได้ทำในต่อถึงไปเรื่อย Well, I didn't get caught for most of them, but when I did, I got caned by my parents. ๆครับก็เวลาไปแกล้งคนเนี่ยก็โดนจับนะครับแต่ว่าเมื่อพ่อแม่พูดเนี่ยพ่อแม่ก็ทำโทษ Yeah, but that didn't stop me. I continued to live the life that I wanted. แล้วก็ทำคือการใช้ชีวิตก็เป็นไปวันๆแล้วก็มีกฎของตัวเก่าเพื่อจะแสวงหาอิสระในชีวิตของเขา So when I was 17, I finally realized that I was actually destroying myself by following my own rules. เมื่ออายุเข้า 17 ปีผมรู้สึกว่าการทำชีวิตอย่างนั้นน่ะมันเป็นการฆ่าตัวเก่ามันไม่ได้มีประโยชน์ในชีวิตของตัวเก่าเลย But it wasn't just my own rules, but also rules of godless people whom I was trying to please. จริงๆแล้วการที่เขาทำตัวเก่าแบบนั้นสร้างตัวเก่าเนี่ยเขาทำเพื่อที่จะเอาใจคนที่มาเชื่อพระเจ้านั่นก็คนที่อยู่รอบข้างเขานั่นกัน Yeah, and I was always left very insecure and very hurt. แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเหมือนใจบอกให้ทำให้เขารู้สึกเสียใจแล้วก็ในสิ่งที่ตัวเองได้ทำไปนั้น I even thought of just ending my life so that I don't have to try so hard anymore. ครับแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วทำไมเขาจะต้องมีชีวิตเพื่อคนเหล่านั้น Yeah, but I thank God I didn't do anything stupid. แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ได้มาเตือนในชีวิตของเขานั้น So one night, I finally cried out to God and I told Him that I didn't want to live by my own rules anymore. แล้วก็ในค่ำคืนหนึ่งเขาก็ได้คุกเข่าอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็สารภาพกับพระเจ้าว่าขอพระเจ้าที่จะยกเอากฎในชีวิตกฎแห่งอิสรภาพที่เขาคิดว่าดีที่สุดนั้นออกไปจากชีวิตของเขา And God told me that night that He forgives me and He loves me. แล้วพระเจ้าก็ได้บอกว่าพระเจ้าจะยกโทษเมื่อลูกได้สารภาพต่อพระองค์ So I was so moved that I rededicated my life to God. ในค่ำคืนนั้นก็เป็นคืนหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้สารภาพแล้วก็ต้อนรับเสียชีวิตในชีวิตของเขาอีกครั้ง And it was with the Christians who really lived out God's love for me, to me, that I became more serious also about following Jesus. แล้วก็ทำให้ว่าคือรู้ว่าการเป็นคริสเตียนนั้นจริงๆแล้วการที่เขาจะเป็นคริสเตียนที่ดีได้เขาก็จะต้องกระทำตามพระบัญญัติของพระเจ้าทำตามคำของพระเจ้าที่ได้กล่าวไว้ So this time I wanted to follow God's rules because I love Him. นะตอนนี้ก็ได้ตัดสินใจจากที่ได้สารภาพกับพระเจ้าก็เริ่มต้นที่จะปฏิบัติตามคำของพระเจ้า I wanted to obey God's rules because God alone is perfect, holy and wise. ว่าพระเจ้าได้ที่เป็นผู้ทรงสัพพัญญูและก็ทรงจะช่วยเหลือนำทางในชีวิตของเราบ่มีคนอื่นแล้ว And this is what Moses in Deuteronomy 4 verse 6 to 8, what Moses says in there. เหมือนทำเฉลยธรรมยันนะครับบทที่4ข้อที่6ที่บอกว่าจงรักษากฎเหล่านั้นและกระทำตามเพราะกระทำเช่นนั้นจะแสดงสติปัญญาและความเข้าใจของท่านทั้งหลายต่อหน้าชนชาติทั้งหลายเมื่อคนเหล่านั้นได้ยินถึงกฎเกณฑ์เหล่านี้แล้วเขาจะกล่าวว่าแท้จริงประชาชาติใหญ่นี้เป็นชนชาติที่มีปัญญาและมีความเข้าใจ God's rules are not just good for me, but for everybody in the world. ครับพระบัญญัติของพระเจ้านั้นไม่ใช่มีเฉพาะตัวของดิฉันแต่มีสำหรับคนทุกคน It's like playing football. เหมือนกับการที่เขาเล่นฟุตบอล We need to have rules on the field so that we can have freedom to enjoy the game. เขาจะต้องมีกฎเมื่อเขาเล่นในสนามได้
if there are 10 balls and everyone just did everything they want to kick here and there, it เพราะว่า will ที่ be เรามี horrible. กฎแต่ละคนจะมีฟุตบอลของเก่าแล้วก็เตะมั่วกันอยู่ในสนามนั่นมันจะเป็นยังไง And most importantly, obeying rules serves as a witness for God to the whole world. ก็การที่เขาได้มีโอกาสที่จะกระทำตามประการของพระเจ้าได้ก็เป็นเหมือนสิ่งที่เขาได้เป็นพยานออกไปสู่โลกภายนอก Isn't it amazing that we are a witness for Him in something as simple as our daily obedience to Him? และนี่ก็คือการอัศจรรย์ที่เขาได้สำแดงออกจากชีวิตของเขาทั้งหลายในการที่เขาได้ติดตามพระเจ้าปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าและคนอื่นก็จะเห็นในสิ่งที่เขาได้รับการเปลี่ยนแปลงในการที่เขาได้ติดตามพระเจ้านั้น So eventually, God called me to serve Him on a full-time basis, and I agreed because I wanted to give the best years of my life to Him. และในที่สุดพระเจ้าก็ได้ใจในชีวิตของฉันที่จะรับใช้พระเจ้าเป็นเวลา And looking back, God allowed me to go through all this so that I know what it means to go through suffering. และเมื่อได้มองย้อนกลับไปในชีวิตเก่าๆก็ได้เรียนรู้ว่าทำไมพระเจ้าได้คือมีชีวิตที่ประสบกับสิ่งแบบนี้เหล่านั้นเพื่อว่าจะได้นำมาใจในเมื่อบริบัติพระเจ้าพระเจ้าจะรู้จักมีความอดทนต่อสู้เมื่อมีประสบกับปัญหาต่างๆ And also that I can identify with those who are suffering too. แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตในความเศร้าเสียใจหรือสิ่งที่เลวร้ายในชีวิตนั้น So I'm still seeking God's will as to where to serve Him after my studies. ครับและในเวลานี้ก็ยังที่จะแสวงหาพระเจ้าว่าพระที่แล้วก็ศึกษาว่าพระเจ้ามีหน้ามาไทยที่ไหนที่จะให้เข้าใจพระเจ้า Well, I thank God for everything that He has done for me. ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงเมตตาในชีวิตของฉัน Because He knows that this world is not perfect and we are not left alone to fend for ourselves. แล้วเพราะว่าพระเจ้าทรงรู้ในวันโลกนี้เนี่ยไม่ได้สมบูรณ์แล้วก็เขาไม่ได้อยู่เพียงคนเดียวลำพังคนเดียวตัวเดียวตัวคนเดียวของเขา His rules, His word, His rules are found in His character, in His word, and in the person of Jesus Christ. ครับแล้วก็ในกฎเกณฑ์ที่ฉันได้พบในลักษณะของพระเยซูคริสต์ก็คือจากพระธรรมของพระเจ้า So that we can grow through suffering and enjoyment until Jesus comes to make all things perfect. เพราะว่าพระบุตรของพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ได้เป็นแบบอย่างในการที่จะทำให้ชีวิตของเราได้เติบโตขึ้นในพระองค์เจ้า So may we all strive to be obedient to God and reflect His light to the world. ถึงเขาที่จะติดตามพระเจ้าแล้วก็เข้าใจต่อพระองค์เพื่อชีวิตของเขานั้นจะเป็นข้อพระพรไปสู่โลกนี้ Just like the moon reflecting light to the darkness around us. เหมือนพระจันทร์ที่ส่องแสงในเวลากลางคืนแล้วก็ส่องรอบๆของชีวิตของเรานั้นที่จะเป็นแสงสว่างของพระเยซูเจ้าส่องไปสู่คนที่อยู่รอบข้างเราเอง Like P. Anam taught me, นายความมืดเป็นแสงสว่าง เหมือนให้อำนาจให้สอนดิฉันว่าในความมืดนั้นก็ยังมีแสงสว่าง ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า